how you love me electric, like you do. Love it, how you love me electric. สวัสดีค่ะตอนนี้น้องอีฟ้ากำลังจะไปที่หาดน้ำใสนะคะนี่หลังเราจะจอดรถเสร็จแล้วก็ต้องขึ้นรถ2 แถวนะตรงเข้าไปที่ตรงหาดนะเสียค่ารถ15 บาทคนละ15 บาทใช่ไหมคะใช่ลมพัดเย็นสบายไหมคะเป็นไงคะมาทะเลครั้งนี้โอ้โหไอโชว์เลยทันทีไปเจอกันที่หาดเลยนะน้องอิงฟ้าถ่ายรูปกับเครื่องบินไปเล่นทะเลแล้วเดินลงไปเลยค่ะเดินลงไปไปจับมือป๊าไปทรายน้องชอบเล่นทรายใช่ไหมใช่หรือเปล่าน้องอิงฟ้าชอบเล่นทรายใช่ไหมอิงฟ้าชอบเล่นทราย ว้าวนี่หาดน้ำใสว้าวบรรยากาศดีจังเลยถอดรองเท้า ก่อนแล้วถอยเหยียบ ดูบรรยากาศ เขาเหยียบก่อน ไม่มีแดดยังไม่ออกนะเหมาะแก่การเล่นน้ำมากๆเลยตามน้องอิงฟ้าลงทะเลไปเลยเฮ้ยดูสิปูเล็กหรือเปล่าดูปูหรือเปล่าโอ้ยนี่ไงวิ่งถอดรองเท้าเนี่ยเจอหัวแก้ว โอ้ยมันลงเร็วมากเลยมีปูตัวเล็กๆปิ๊บลงไปนี่เห็นไหมนี่ปูเล็กๆค่ะถอดรองเท้าเย็นสดชื่นขาไม่ต้องไปลึกลงเตะน้ำใส่ป๊าดิอย่าลงไปลึกค่ะลูกไม่ลงไปลึกค่ะมาครั้งนี้ไม่กลัวทะเลแล้ววิ่งมาหามามีแล้วเดี๋ยวคุณแม่ถอดรองเท้าก่อนวิ่งไปอีก ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพอแล้วค่ะ
างโน้นมีชิงช้าด้วย ไหนดูหอยสิคะ ปูค่ะลูก อันนี้รูปู ปูเล็กๆ ดูสิน้องอีฟ้าจะเจอปูอีกไหมขุดสิลูกนู้นเห็นไหมปูตัวเล็กๆ นี่เห็นไหมอยู่มือมามีเนี่ย นี่ไง น้องไม่เห็น ฟ้าขุดไหม นี่ตัวเล็กๆนี่เห็นไหมคะ นี่ตัวเล็กๆเห็นไหมกระดึบอยู่นี่อิงฟ้าฟ้าอยู่มือมามีนี่เห็นไหมใช่ นี่อิงฟ้าดูนี่ปูอะเห็นไหมคะเนี่ยนี่น้องอิงฟ้ามาดูกับคุณแม่ค่ะ นี่ เห็นไหมมันไต่อยู่มือคุณแม่เห็นไหมน้องเจอหอยไหนนี่น้องอิงฟ้าเจอหอยหาอะไรจ๊ะไหนสิเรามาขุดหาปูกันสิโอ้ขุดรูนี้สิมันเพิ่งลงไปคุณแม่เห็นเพิ่งลงไปน้องขุดสิเห็นตัวปูไหมดูโอ้อะไรนี่หอยเหรออยู่ลึกมากเลยใช่ไหมคะดูสิน้องอีฟ้าจะเจอตัวอะไรไหมไปอีฟ้าเราไปเดินเก็บหอยดีกว่าไหนน้องอีฟ้าขุดเจอปูเลยเหรอไหนว้าวน้องอีฟ้าขุดได้ปูจริงๆด้วยเอาให้ป๊าดูเร็วโอ้ยนี่เห็นไหมน้องอีฟ้าขุดได้ปูเย้เนอะเย้ภารกิจตามล่าหาปูเจอแล้วไหนดูอีกเหรอลองสินี่อีฟ้าปูตัวเหมือนทรายเลยนะดูดีๆถ้าไม่สังเกตดีๆนี่มองไม่เจอเป็นปูเลยนะเหมือนทรายเดี้ยเลยขุดใหญ่เลยขุดเป็นหมาเลยดูอิงฟ้าบอกขุดเป็นหมาเลยทำยังไงคะขุดเป็นหมาขุดเป็นหมาเลยเหรอคะท่านี้หอยโอ้ยน้องเหยียบปูหรือเปล่านะไปดูหอยดีกว่าโน่นอิงฟ้านกไปวิ่งหานกแล้วแม่ล้างมือก่อนค่ะไปค่ะคนอยากเล่นทราย
ามล่าหาอะไรคะ หาปูเหรอคะ หาหอยด้วยเหรอคะ เหยียบเลยคะ ไหน ไหนน้องเหยียบเลยคะ อุ้ยเป็นแอ่งน้ำแล้ว เป็นแอ่งน้ำแล้วที่น้องยิงฟ้าขุด มีน้ำผุดขึ้นมาแล้ว แม่อยากลองฉุดอีก อ๋อขุดอีกอ่ะ แม่ไม่หอยอ่ะนี่ หอยเหรอคะ ไหนไม่ล้างน้ำสิ อ๋อ นี่เศษหอย ไม่เจ็บหอยอ่ะแม่ ค่ะดูนก นกมาวิ่งเล่นชายหาดเห็นไหมนู่นพี่ๆเขาเล่นน้ำกัน ไม่เจอดอกเลย ดูน้องอีฟ้าเอาเท้าลงวางตรงนี้สิ ข้างหนึ่ง แม่หอย อุ้ยหอย ดู หอย แม่หอยอ่ะหอยเนี่ย นี่น้องอีฟ้าได้หอย หนูกลัวเลยแม่นี่มีน้ มือน้องมีอะไรคะ ำหอยหอย อ๋อเฮ้ยอีกแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยหอยแม่หอยตรงนี้หอยอ่ะเนี่ยหอยอีกแล้วอุ้ยเก็บกู เอาน้องเอาเท้าวางนี่สิ ข้างหนึ่ง ดู เอาเท้าวาง ข้างหนึ่งนะ เอาไว้นะอย่าเพิ่งเอาออกนะ ดูสิน้องอีฟ้าจะเอาเท้าขึ้นมาได้หรือเปล่า ขุดใหม่แล้วคะ หาหอย โอเค คลิปนี้น้องอีฟ้าลาไปก่อนนะ แม่ให้น้องอีฟ้าเล่นทรายไปก่อนนะ บ๊ายบาย อีฟ้าบ๊ายบายก่อนเร็ว